1นาทีรีเช็คคุณผู้ชมครับวันนี้เตือน26จังหวัดฝนจะตกหนักในพื้นที่โดยเฉพาะภาคกลาง60%ของพื้นที่ช่วงบ่ายช่วงค่ำระวังฝนให้ดีครับล่าสุดครับกรมอุตุนิยมวิทยามาประกาศเตือนประชาชนวันนี้วันที่19มิถุนายน2569ให้ระวังเรื่องของฝนที่จะตกหนักคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะภาคกลางนะกรุงเทพมหานคร60%ของพื้นที่ตกแน่นอนส่วนภาคอื่นๆจะมีจังหวัดไหนบ้างฟังคลิปนี้ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาน่านตากพิษณุโลกหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครชลบุรีระยองจันทบุรีตราดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดนเช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับใครเห็นคลิปนี้ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปกันเยอะๆนะครับหากไม่อยากพลาดเรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้กดติดตาม1นาทีรีเช็คครับ